ดีครับท่านผู้ชมทุกท่านครับวันนี้ก็มีข่าวสารนะครับนำมาเสนอกันนะครับซึ่งก็ได้มาจากเว็บไซต์หนึ่งนะครับจากต่างประเทศก็จะมีด้วยกันทั้งสิ้นนะครับ2เว็บไซต์ตามข้อมูลของแหล่งข่าวแหล่งหนึ่งก็มาจากฝั่งของชาติตะวันตกนะครับส่วนอีกแหล่งหนึ่งก็คือแหล่งของต้นสังกัดก็คือมาจากจีนนะครับท่านผู้ชมก็คือเป็นเว็บไซต์สีหน้าเขาได้มีรายงานนะครับเป็นบทความมีการกล่าวถึงเครื่องบินรบในเจน4นะครับที่มีชื่อว่า J10 J10 นี้ท่านผู้ชมหลายท่านคงจะรู้จักกันดีครับว่าเป็นเครื่องบินรบจากทางค่ายจีนและจีนนั้นได้มีการออกแบบเองนะครับไม่ได้ไปก๊อปปี้ใครมาแล้วก็ใช้เรื่องของเทคโนโลยีที่ผลิตเองในประเทศนะครับผลิตออกมาในณเวลานี้นะครับท่านผู้ชมเรื่องของการพัฒนาเรื่องของเครื่องบิน J10 นั้นมีการพัฒนาเรื่อยมาตั้งแต่ J10A จนมาถึงรุ่นปัจจุบันนี้ก็คือ J10C นะครับก็ดูเหมือนว่าตลาดการซื้อขายเครื่องบินรบระหว่างประเทศเนี่ยครับโดยเฉพาะเครื่องบิน J10 นั้นก็ดูที่จะเป็นรูปเป็นร่างมากขึ้นนะครับโดยที่เขากล่าวถึงนะครับว่าการส่งออกยุทโธปกรณ์ทางการทหารในระดับสูงของจีนนะครับคือการส่งออกเครื่องบินรบแบบ J10 ไปยังปากีสถานนั้นเป็นหัวข้อที่หลีกเลี่ยงไม่ได้นะครับที่จะพูดถึงแม้ว่าปากีสถานนั้นได้มีปฏิสัมพันธ์นะครับให้กับเครื่องบินขับไล่แบบ J10 ของจีนซึ่งในอดีตที่ผ่านมานะครับทางด้านของหัวหน้ากองทัพนะครับวาตาจาเวสไบวานะครับได้เคยลงมานั่ง J10C เป็นการส่วนตัวนะครับในการซ้อมรบร่วมกันทางอากาศระหว่างจีนกับปากีสถานในรหัสที่ชื่อว่าซาฮีน7เมื่อประมาณปลายปี 2018 แต่มันก็ยังคงเป็นเรื่องที่ยากนะครับสำหรับประเทศนี้ที่จะมีการตัดสินใจจะเซ็นสัญญาอย่างเป็นทางการเพื่อจัดซื้อเครื่องบินขับไล่แบบ J10 จากจีนและก็ยังมีรายงานเมื่อเร็วๆนี้ว่าก็ยังมีอีก2ประเทศนะครับนอกจากปากีสถานที่จะมีแนวโน้มนะครับมาจัดซื้อเครื่องบินขับไล่แบบ J10 ของจีนอาจจะมีการจัดซื้อเครื่องบิน J10 ของจีนก่อนที่จะกองทัพอากาศปากีสถานเนี่ยครับมาจัดซื้อตลาดระหว่างประเทศเพียงแห่งเดียวสำหรับเครื่องบินขับไล่ J10 ของจีนนั้นณเวลานี้ก็ถือว่ากำลังเป็นรูปเป็นร่างขึ้นมาเลยนะครับโดยที่ทางเว็บไซต์นั้นได้มีการกล่าวถึงนะครับก็คือ1สปป.ลาวครับ2ก็คือบังกลาเทศโดยที่เขากล่าวว่าสปป.ลาวนั้นก็เป็น1ใน2ประเทศดังกล่าวข้างต้นนะครับเพราะว่าเมื่อวันที่14มกราคมที่ผ่านมาได้มีการทำการบินทดสอบนะครับเครื่องบินขับไล่ฝึกขั้นก้าวหน้าแบบยาคูเรฟยักษ์130นะครับซึ่งได้มีการจัดหามาจากทางรัสเซียและในอดีตที่ผ่านมานะครับอาจจะถูกมองว่าสปป.ลาวจะมีการใช้เครื่องบินนะครับฝึกขั้นก้าวหน้าแบบยักษ์130และก็เป็นเครื่องบินโจมตีขนาดเบานะครับอาจจะจัดหามาเพื่อเป็นเครื่องบินรบหลักในกองทัพอากาศแต่อย่างไรก็ดีครับเมื่อเร็วนี้สื่อจากทางประเทศลาวนะครับมีการคาดการณ์ไว้ว่าการที่มีการจัดซื้อยาคูเรฟยักษ์130นั้นมันเป็นเพียงการเตรียมการสำหรับนะครับการจัดซื้อเครื่องบินรบหลักใหม่ต่างหากซึ่งน่าจะเป็น J10C ของจีนยิ่งไปกว่านั้นชาวเน็ตของทางด้านสปป.ลาวนะครับได้มีการโพสต์เอารูปถ่ายนะครับของเครื่องบิน J10C เป็นจำนวนมากซึ่งก็เป็นภาพโฟโตกราฟแบบดิจิตอลนะครับมีการนำมาติดธงชาตินะครับของกองทัพอากาศสปป.ลาวตรงบริเวณส่วนปลายของเครื่องบินนะครับจากการวิเคราะห์ความต้องการของกองทัพอากาศสปป.ลาวนั้นมันอาจจะไม่ใช่เรื่องของข่าวลือก็ได้ครับแต่ว่ามันมีความเป็นไปได้สูงที่ทางสปป.ลาวนั้นจะมีการมาจัดซื้อเครื่องบินขับไล่ J10 ซึ่งถ้าดูจากมุมมองทางด้านของประวัติศาสตร์และภูมิศาสตร์สปป.ลาวเป็นประเทศที่กำลังขาดความมั่นคงนะครับในเรื่องของพรมแดนเพราะว่า
สปป.ลาวมีพรมแดนติดกับไทยที่ทรงพลังทางด้านตะวันตกส่วนเวียดนามนั้นก็มีความทะเยอทะยานในภาคตะวันออกกองทัพอากาศไทยได้รับการวางกำลังของเครื่องบินขับไล่ F-16 จากทางสหรัฐอเมริกาและเครื่องบินขับไล่กิฟเพนยาร์ด39จากทางสวีเดนส่วนกองทัพอากาศเวียดนามก็วางกำลังเครื่องบินขับไล่คออากาศแบบซู27และซู30จากทางรัสเซียและก็มีรายงานเพิ่มเติมว่าเวียดนามอาจจะมีการจัดซื้อเครื่องบินขับไล่ในอนาคตแบบซู57หรืออาจจะเป็นซู35ก็เป็นได้ในรายงานล่าสุดแต่ว่าอย่างไรก็ตามแต่ครับเครื่องบินรบหลักของกองทัพอากาศสปป.ลาวนั้นในอดีตที่ผ่านมาก็ยังคงเป็นเครื่องบินแบบมิก21ที่มันมีความล้าสมัยแต่ว่าจะต้องมาเผชิญกับภัยคุกคามทางอากาศที่มาจากทิศตะวันตกนั่นก็คือไทยและก็มาจากทิศตะวันออกนั่นก็คือเวียดนามสปป.ลาวจำเป็นอย่างเร่งด่วนที่จะต้องมีการจัดหาเครื่องบินขับไล่ในยุคที่4ขั้นก้าวหน้าเพื่อนำมาเสริมกำลังทางอากาศแน่นอนว่า J10 ของจีนนั้นเป็นตัวเลือกที่ดีที่สุดเนื่องจากว่าประสิทธิภาพที่มีความเชื่อถือได้และมีความมั่นคงส่วนประเทศอื่นนั่นก็คือบังคลาเทศประมาณปี 2561 กองทัพอากาศบังคลาเทศนั้นได้มีการส่งคณะผู้แทนไปทำการทดสอบภาคสนามกับการปฏิบัติงานของเครื่องบินขับไล่แบบ J14 จากนั้นบังคลาเทศก็กลายเป็นประเทศแรกที่แสดงความสนใจที่จะมาจัดซื้อเครื่องบินรบจากจีนในบรรดาลูกค้าต่างประเทศในเรื่องของยุทโธปกรณ์ทางการทหารจากจีนบังคลาเทศเป็นประเทศเดียวที่มีความหมายสำหรับจีนและก็มองข้ามไม่ได้เลยในปี 2561 นั้นกองทัพบังคลาเทศประกาศยกเลิกสัญญาการจัดซื้อรถถังจากรัสเซียนั่นก็คือรถถังแบบ T72B3 แต่กลับมามีการจัดซื้อรถถังไทป์59จากจีนซึ่งเป็นรถถังที่ได้มีการอัปเกรดจำนวนถึง300คันกองทัพเรือบังคลาเทศนั้นได้มีการนำเข้าเรือฟริเกตชั้นไทป์ 035H3 จำนวน2ลำจากจีนเพื่อทำการจัดตั้งกองเรือหลักนั่นก็คือกองเรือฟริเกตรวมทั้งการจัดหาเรือฟริเกตอีก5ลำซึ่งต่อมาจากจีนกองทัพอากาศบังคลาเทศนั้นมีความต้องการเครื่องบินขับไล่ J10 เพราะว่ามันมีความเป็นไปได้อีกประเทศหนึ่งนั้นก็คือเครื่องบินขับไล่ลาฟานจำนวนล็อตแรกนะครับ36ลำที่ทางอินเดียซื้อมาจากทางฝรั่งเศสก็จะถูกนำมาวางกำลังบริเวณใกล้กับชายแดนอินเดียปากีสถานและบังคลาเทศโดยตามลำดับเป็นจำนวนถึง2ฝูงบินเมื่อเปรียบเทียบกับปากีสถานแล้วกองทัพบังคลาเทศนั้นยังถือว่าอ่อนแอและขาดการสนับสนุนที่แข็งแกร่งจากประเทศที่3เมื่อต้องเผชิญหน้ากับแรงกดดันที่เพิ่มขึ้นอย่างเฉียบพลันจากกองทัพอากาศอินเดียบังคลาเทศก็พบว่ามีความจำเป็นที่จะต้องมีการมาจัดหาเครื่องบินขับไล่ในยุคที่4ที่มีสมรรถนะเทียบเคียงกับลาฟานของทางอินเดียเมื่อพิจารณาถึงความร่วมมือในระยะยาวระหว่างจีนกับบังคลาเทศและเรื่องของวุฒิภาวะและประสิทธิภาพที่โดดเด่นของเครื่องบินขับไล่แบบ J10 นั้นจำเป็นอย่างยิ่งสำหรับบังคลาเทศต้องเลือกเครื่องบิน J14 ซึ่งถือว่าอยู่ในตระกูลของ J10 ที่มีความทันสมัยที่สุดแล้วและต้องการนำมาเสริมกำลังทางอากาศแม้ว่าสปป.ลาวและบังคลาเทศนั้นอาจจะมีการลงนามสัญญาซื้อเครื่องบินขับไล่ J10 ของจีนมีปริมาณการซื้อของประเทศเหล่านี้คงเพียงพอสำหรับการจัดฝูงบิน 1-2 ฝูงบินกล่าวคือฝูงบินละ 12-24 ลำต่อ1ฝูงเมื่อพิจารณาขนาดของกองทัพอากาศที่มีข้อจำกัดในเรื่องของงบประมาณและยิ่งไปฝันนั้นมันไม่น่าเป็นไปได้ที่ทั้งสองประเทศนี้จะมาสร้างสายการผลิตหรือการสร้างโรงงานซ่อมบำรุงหลักแต่ว่าอย่างไรก็ตามแต่ครับคำสั่งซื้อเครื่องบินขับไล่ J10 ของทั้งสองประเทศนั้นยังคงมีความสำคัญมากซึ่งมันจะมีความคุ้มค่าที่จีนนั้นเป็นเจ้าของเรื่องของเทคโนโลยีและอาจจะมีการต่อรองเรื่องของราคาและเทคโนโลยีทั้งสปป.ลาวและบังคลาเทศซึ่งก็ถูกมองว่ายังอ่อนแอเรื่องของประสิทธิภาพในการป้องกันภัยทางอากาศเมื่อมาเปรียบเทียบกับทางเพื่อนบ้านเครื่องบินรบที่วางกำลังโดยคู่แข่งของเขานั้นไม่เพียงแต่ล้ำหน้า
แต่ก็ยังเป็นคู่แข่งสำคัญของ J10 ในตลาดอาวุธระหว่างประเทศด้วยดังนั้นประสิทธิภาพของ J10 ในทั้งสองประเทศนี้จึงเป็นสิ่งสำหรับเครื่องบินขับไล่จีนเพื่อต้องการมาขยายการส่งออกไปยังต่างประเทศในนั้นก็รวมถึงปากีสถานจากมุมมองของการพัฒนาโดยรวมของตลาดเครื่องบินรบระหว่างประเทศโดยเฉพาะเครื่องบินรบในยุคที่ 4ก็ยังคงเป็นที่นิยมอย่างมากที่สุดและมันก็มากกว่าเครื่องบินรบล่องหนอย่างยุคที่ 5เครื่องบินรบไทพูนและลาฟานของทางยุโรปนั้นถือว่ามีชื่อเสียงในด้านของราคาและค่าบำรุงรักษาก็ถือว่าสูงมากเช่นกันซึ่งมันมีราคาต่อหน่วยอยู่ที่$1 ล้านสหรัฐเครื่องบินรบรัสเซียก็ถือว่าอาจจะมีการปฏิบัติงานนั้นยุ่งยากและก็เครื่องบินขับไล่จากทางสหรัฐอเมริกาจะต้องมาเผชิญกับอุปสรรคในการส่งออกอย่างสูงในเรื่องของข้อผูกมัดต่างๆถึงแม้ว่าเครื่องบินที่กล่าวมาข้างต้นนี้จะได้รับคำสั่งซื้อจำนวนมากแต่ก็ถือว่ามันก็เป็นศัตรูตัวฉกาจโดยผู้ที่มาที่หลังซึ่งทำให้ยากที่พวกเขานั้นจะชนะลูกค้าใหม่ในบริบทนี้เครื่องบิน J10C ซึ่งถือกำเนิดในช่วงเวลาที่เหมาะสมในการวิจัยและพัฒนาเครื่องบินขับไล่ที่มีอัตราการเติบโตของจีนแบบ exponential ทำให้เกิดแรงดึงดูดที่ไม่สามารถจินตนาการได้เลยว่ามันอาจจะเป็นทางเลือกเดียวสำหรับลูกค้าในตลาดต่างประเทศที่ต้องมาเปรียบเทียบด้วยเรื่องของราคาและข้อกำหนดต่างๆมากมายเมื่อเปรียบเทียบกับภัยของการต่อต้านก่อการร้ายทั่วโลกแล้วสหรัฐอเมริกายุโรปนั้นยังมีข้อจำกัดในเรื่องของการส่งออกอาวุธและเครื่องบินรบของจีนนั้นถึงแม้ว่าณเวลานี้ยังไม่ได้มีการเติบโตเต็มที่ในตลาดโลกแต่ตอนนี้สถานการณ์นั้นกำลังเปลี่ยนไปความขัดแย้งระหว่างอุปสงค์ที่จะเกิดขึ้นใหม่นี้และอุปทานแบบดั้งเดิมในตลาดเครื่องบินรบระหว่างประเทศกำลังโดดเด่นขึ้นมาเรื่อยๆในเครื่องบินตระกูล J10 แล้วก็จะกลายเป็นเครื่องบินขับไล่ที่มีความสามารถในการแข่งขันในระดับโลกหลังจากที่มีการพัฒนาและปรับปรุงอย่างต่อเนื่องซึ่งในอนาคตหาก J10 ของจีนสามารถส่งออกไปยังประเทศบังกลาเทศปากีสถานและก็ลาวได้มันเป็นเรื่องของเวลาเท่านั้นที่สำหรับการรอคอยนะครับท่านผู้ชมและนี่ก็เป็นเนื้อหาต่างๆนะครับจากทางเว็บไซต์ที่ผมนำมาเสนอให้กับท่านผู้ชมนะครับว่าทางจีนนั้นมีความคาดหวังว่านะครับ3ประเทศที่กล่าวมาข้างต้นนี้อาจจะมาจัดซื้อเครื่องบิน J10 ก็ได้นะครับและก็ถือว่าเป็นรุ่น J10C ถ้าเราจะดูคู่มวยที่สูสีนะครับผมขอยกนำตัวอย่างนำมาเปรียบเทียบให้เห็นภาพชัดเจนนะครับถ้ามาจากค่ายยุโรปก็คงเป็นยาร์ด 39E นะครับที่จะมาเป็นมวยสูสีกับ J10C ถ้ามาจากค่ายรัสเซียนั่นก็คือ MiG-35 และถ้ามาจากค่ายสหรัฐอเมริกาก็คือ F-16 Viper ทำไมถึงกล่าวถึง4รุ่นนี้ครับเพราะว่า4รุ่นนี้ได้มีการติดตั้งเรื่องของระบบ Avionics นะครับชั้นนำนั่นก็เป็นระบบเรดาร์ควบคุมการยิงแบบ AESA ทั้ง4เครื่องครับไม่ว่าจะเป็น J10C ไม่ว่าจะเป็น Yard 39 Gripen E F-16 Viper หรือว่า Block 70รวมทั้ง MiG-35 ก็ล้วนแล้วแต่มีการติดตั้งเรดาร์รุ่นใหม่ครับซึ่งเป็นเรดาร์ที่ใช้ในเครื่องบินรบในยุคที่ 5 นั่นก็คือ F-35 หรือแม้แต่ Su-57 ครับต่างก็มีเรดาร์แบบนี้ใช้แล้วก็ถือว่าเครื่องบินจาก4ค่ายเนี่ยครับอาจจะเข้ามาแข่งขันนะครับในตลาดโลกในเรื่องของการจัดหาเครื่องบินขับไล่ในยุคที่4บวกหรือว่า 4.75 ครับในอนาคตสำหรับกองทัพอากาศทั่วโลกครับหนึ่งในนั้นก็คือประเทศเพื่อนบ้านของเราอย่างสปป.ลาวก็มีข่าวนะครับแต่กระแสข่าวอาจจะเป็นเรื่องจริงก็ได้ไม่จริงก็ได้นะครับท่านผู้ชมอันนี้ต้องใช้วิจารณญาณดูกันสักนิดหนึ่งนะครับเพราะว่าข่าวที่ออกมานั้นยังไม่ได้รับการยืนยันนะครับอย่างเป็นทางการจากประเทศต้นสังกัดนั่นก็คือสปป.ลาวและบังกลาเทศเพียงแต่ว่ามันมีมูลออกมานะครับซึ่งมูลออกมาที่ว่านั้นก็ต้องชั่งกันนะครับมีทั้งจริงและไม่จริงส่วนถ้ามันจะจริงมันต้องมีภาพยืนยันครับเช่นการส่งมอบ
เครื่องบินฝึกขับไล่ขั้นก้าวหน้าแบบยักษ์130ที่ผ่านมาเนี่ยครับจะเห็นมีภาพถ่ายออกมาตามสื่อโซเชียลมากมายครับอันนั้นถือว่าเชื่อถือได้ครับแต่อันนี้ต้องกลับไปชั่งกันก่อนนะครับอย่าเพื่อจงใจเชื่อ 100% ว่าเขาจะซื้อก็นำมาเป็นข่าวเสนอกันนะครับในสำหรับวันนี้สวัสดีครับ